สวัสดีค่ะ ตอนนี้โบก็ท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีแล้วนะคะ ช่วงนี้โบก็เลยอยากจะเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านไว้นะ เพราะว่าถ้าคลอดน้องออกมาแล้วเนี่ยก็คงจะไม่มีเวลาทำอีกพักใหญ่ๆเลยนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้เหนื่อยมากเลยนะ แต่ว่าพอเห็นครัวใหม่สะอาดเรียบร้อยกว่าเดิมนะคะ ก็มีความสุขมากหายเหนื่อยเลยค่ะ